รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่นยิ่งสักฟู้ดวาไรตี้ได้ผักกระเฉดอ่อนๆอย่างนี้คุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศไกลๆคิดถึงบ้านคงคิดถึงแกงส้มผักกระเฉดใช่ไหมคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้ใส่ปลาไม่ได้ใส่กุ้งนะแต่ว่ารวมทะเลเลยนะแล้วหลายคนก็ถามว่าอุยตายซื้อน้ำพริกแกงส้มอยู่ต่างประเทศทำยังไงจะให้น้ำพริกแกงส้มของเรานั้นอร่อยมันอร่อยอยู่แล้วในซองแต่ถ้าอยากให้พิเศษหน่อยเดี๋ยวจัดการทำให้คุณผู้ชมดูนะครับ For the sour vegetable curry with water mimosa today I mix with mixed seafood. Usually you can buy this sour vegetable curry paste overseas anywhere on earth you can find already. But today I will cook this curry with a very special type. Please follow me, okay? Now I start to boil water. ต้มน้ำซะก่อนนะคุณผู้ชม Then cut this pack ตัดซองนะคุณผู้ชมน้ำพริกแกงส้ม Dip the spoon into the water and scoop the paste จัดการเอาช้อนจุ่มน้ำซะก่อนแล้วก็ล้วงเข้าไปในซองน้ำพริกก็จะออกมาหมด so one pack of the sour curry paste now into the hot water already let it boil a moment รอแป๊บหนึ่งครับอุ้ยเริ่มเดือดแล้ว it start to boil usually the sour vegetable curry must be sweet and sour so this is a coconut sugar ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคุณผู้ชมเพราะแกงส้มจะต้องออกหวานๆเปรี้ยวเผ็ดตามหลังนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เผ็ดมาก not too spicy and sour today I use this one tamarind juice น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปเลย and this is my trick I'm not use a fish sauce because I prevent the fishy smell so I use soybean sauce instead of the fish sauce healthy boy brand นี่เป็นส่วนตัวนะใช้ซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์เพราะว่าแกงส้มไม่อยากให้มันคาวมากเพราะตัวเองก็ใช้พวกบรรดาซีฟู้ดอยู่แล้วนะคุณผู้ชมรสชาติต้องออกจัดจ้านสักหน่อยหนึ่งก็คนให้มันละลายซะน้ำตาลละลายหมดหรือยัง Check that the coconut sugar dissolve sour smell from the tamarind juice กลิ่นมะขามเปียกออกมาเลยนะคุณผู้ชม you can taste and today a very special this is my trick สูตรพิเศษส่วนตัวนะคุณผู้ชมชอบใส่ซอสพริกลงไปด้วย today I use vegetarian chili sauce healthy boy brand ซอสพริกสูตรเจนะคุณผู้ชมใส่ลงไปด้วยไม่อร่อยให้มันรู้ไปสิเอาละคราวนี้รับรองได้เลยว่าแกงส้มของเราจะอร่อยมาก sour vegetable พระเจ้าช่วย my god all the seafood we add into the soup after you add seafood you have to cover ใส่พวกบรรดาของทะเลไปเสร็จคุณผู้ชมต้องปิดหม้อนะครับเพื่อมันเดือดเร็วๆไม่ต้องไปคน please don't stir or mix and then we have to prepare water mimosa this kind of vegetable is very fast to cook so you no need to boil if you boil it become a very chewy and sticky ไปต้มแล้วก็เหนียวตายเลยนะเพราะมันสุกง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ใส่อย่างนี้ลงไปแค่นี้ seafood start to cook alreadyดูสิเนี่ยคุณผู้ชมน่ารับประทานมากเลย
and all the seafood also cook very fast พวกบรรดาของทะเลพวกนี้มันก็สุกเร็วมากอยู่แล้ว now it's ready to serve so I turn off the stove and you can see now คุณผู้ชมดูนะพอเดือดปุ๊บเราก็ใช้ได้เลย the hot soup over the mimosa น้ำแกงร้อนๆตักไปราดบนผักกระเฉดเลยนะคุณผู้ชมก่อนรับประทานก็ราดน้ำมะนาวสักหน่อยหนึ่งให้มันเปรี้ยวปรี๊ด Lemon juice or lime juice top before serving and I would like to recommend you to serve now with Thai rice only อย่าลืมนะครับรับประทานร้อนๆกับข้าวสวยข้าวไทยนะคุณจะอยู่ส่วนใดของโลกประสบการณ์ที่มากกว่าโอกาสดีๆที่ดีกว่าเปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติรับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้นเปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ้าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะแล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณรายละเอียดเพิ่มเติมสาขากรุงเทพ02-682-7644สาขาเชียงใหม่053-412-378-9และ www.yingsakfood.com